วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูที่จะมาเอาใจสาวๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะนั่นก็คือเมนูลาบวุ้นเส้นค่ะวิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำมันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มทำเมนูลาบวุ้นเส้นกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากการลวนหมูก่อนนะโอเคเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะการลวนหมูแบบนี้นะคะจะทำให้หมูของเรามีรสชาติหวานขึ้นนะคะค่ะพอรวนหมูสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดไฟค่ะก็มาปรุงรสกันจะใส่น้ำปลาค่ะน้ำมะนาวน้ำตาลค่ะก็พริกคลุกเคล้าหน่อยข้าวคั่วค่ะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะโอเคแล้วก็คลุกเคล้าเลยใส่เห็ดหูลงไปค่ะหอมแดงค่ะต้นหอมซอยชีฝรั่งค่ะรสชาติตามชอบได้เลยนะคะใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มทำได้ตามใจเลยสุดท้ายก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปเพิ่มความหอมค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูลาบวุ้นเส้นนะคะใครที่วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีนะคะลองทำเมนูนี้ดูค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ